ขอถามชื่อหน่อยครับชื่อมะม่วงค่ะเนมฟอสกาดิเซียค่ะถูกหวย12 ล้านนะครับ12 ล้านเหรอจะเอาเงินไปทำอะไรทำอสังหาริมทรัพย์เย่เขาตอบเป็นการเป็นงานที่สุดทำอสังหามั้งคงทำอะไรแบบพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นเราจะได้มาใส่ใจทั้งงานในเรียนและงานชีวิตส่วนตัวได้ด้วยไงตอบสวยไหมเขาคนแบบไม่มีใครตอบซีเรียสเลยเขาตอบซีเรียสว่าเอาแบบซีเรียสอสังหานี่คือซื้ออะไรบ้างครับก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดินที่จริงอยากทำถ้า12 ล้านงบมันอาจจะยังไม่พอที่จะซื้อที่ดินเพื่อคงหาย่านทำหอพักมั้งหอพักแถวมหาลัยอะไรเงี้ยน่าจะเป็นผลตอบแทนที่ดีที่สุดละมั้งน่าจะแบบนั้นว้าวทำไมฉันตอบจริงจังมากเลยเหรอคนอื่นเขาเอาไปทำอะไรกันคนอื่นเขาบอกซื้อเอาไปซื้อแซลมอน10 ล้านซื้อทำไมจะเปิดโรงงานผลิตกันหรอเขาพูดความในใจให้เราเข้าใจได้แต่10 ล้านนี่เราสร้างหอพักได้กี่หอเดียวหรืออาจจะหอเดียวแล้วก็อาจจะไม่ได้หรูหรามากด้วยใช่คิดว่านะไม่รู้เหมือนกันไม่เคยศึกษาแต่ดูเหมือนศึกษามาแล้วแค่สนใจก็คือไม่เอาไปใช้อย่างอื่นเลยจะสร้างก็ถ้าเราลงทุนอย่างนี้เราก็จะมีเงินไปต่อยอดเพื่อใช้อย่างอื่นไงเราก็ไม่ได้มีแค่12 ล้านไงเราก็จะมีมากขึ้นไปอีกมเราก็แบบอยากเอาไปใช้แล้วก็ไปใช้สิแค่นั้นเองถ้ามันขาดทุนล่ะถ้าขาดทุนก็อย่าเพิ่งไปคิดถึงขาดทุนเสลงทุนก่อนก็กำไรก่อนเสมันอาจจะมีได้ก็อาจจะมีเสียไงเราก็ต้องอยู่ที่power ของเราอยู่ที่การจัดการของเราว่าเราจัดการได้ดีมากน้อยขนาดไหนแค่นั้นเองเขาดูตอบเป็นงานคำถามนี้น่าจะเหมาะถ้าสมมติมีทางแมชชีนนะครับเราจะย้อนไปในอดีตหรือว่าเราจะไปในอนาคตคิดว่าไปอนาคตดีกว่าค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วการย้อนอดีตมันคือการกลับไปแค่เราจะกลับไปทำอะไรแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยหรอเรารู้สึกว่าที่จริงคนเราไม่ควรกลับไปแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดนะควรกลับไปเรียนรู้สิ่งที่ผิดพลาดมากกว่าจนที่มันแบบว่าปัจจุบันทำให้เราเป็นคนเก่งขึ้นหรืออะไรขึ้นก็แล้วแต่สุดท้ายก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากกลับไปแก้ไขอดีตอยากไปโฟกัสกับอนาคตของตัวเองมากกว่าเพราะคนเรามีชีวิตอยู่เพื่อใช้อะค่ะแล้วคนเราก็ต้องก้าวต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็โฟกัสกับอนาคตดีกว่าก็แบบอาจจะย้อนไปดูว่าหวยออกอะไรโอ้โหจะได้ถูกก็ไม่แน่นะก็ไม่แน่ก็รวยทางลัดดีหรือก็ไม่ก็เป็นซื้อโดสคอยก็จะแบบว่ากูจะไม่ซื้อลูน่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเสียมาแล้วจะไม่ลูน่าเนี่ยโอเคโดนกันไปทั่วหน้านะฮะอันนี้คือจริงจังเลยนะลูน่านิดหน่อยไปเท่าไหร่หรอก500,000อะไรประมาณนี้2 ล้านแล้วแบบเรามีเรื่องอะไรที่แบบเราเสียใจไหมที่เราไม่ได้ทำเสียใจที่ไม่ได้ทำหรอรู้สึกว่าใช้ชีวิตคุ้มแล้วไม่เสียใจเรื่องไหนเลยที่ไม่ได้ทำเพราะว่าถ้ารู้ว่าจะเสียใจที่จะทำเรื่องนั้นปัจจุบันนี้คงไม่ทำแม่งหรอกกูจะไปทำอะไรที่เสียใจทำไมก็คงไม่มีนะคะก็คงแบบตอนนี้คงพยายามใช้ชีวิตให้มีความสุขไปเรื่อยๆโฟกัสทุกอย่างกับชีวิตให้มันดีรอบตัวไปเรื่อยๆแค่นั้นเองนอกจากการคอสเพลย์แล้วเนี่ยครับเรามีอะไรอย่างอื่นไหมที่เป็นงานอดิเรกเป็นงานอดิเรกเหรอส่วนใหญ่ก็เหมือนทั่วไปนะคะก็เล่นเกมออกกำลังกายใช่ช่วงนี้ออกกำลังกายช่วงนี้หันมาออกกำลังกายเยอะขึ้นมากก็รู้สึกว่าเหนื่อยชิบหายเลยจ่ายเงินค่าเทรนเนอร์ไป27,000เหมือนไปทรมานตัวเองโอเค27,000นี่คือต่อปีต่อเดือนค่ะใช่ต่อเดือน27,000นี่คือต่อเดือน personal trainer เขาจะเรทประมาณนี้แหละแต่ว่าการมีเทรนเนอร์มันดีมากเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วคนเราถ้าเริ่มออกกำลังกายเองหรืออะไรเองพวกแพชชั่นหรืออะไรหลายๆอย่างพวกท่าที่เราควรเล่นหรือว่าท่าที่มันถูกต้องหรืออะไรเงี้ยเราจะไม่รู้เลยมันลดการบาดเจ็บเลี่ยงอะไรได้เยอะมากค่ะเพราะฉะนั้นถ้าอยากหันมาออกกำลังกายจริงจังก็จ้างเทรนเนอร์คุ้มค่ากว่าอาจจะไม่ต้องเรทขั้น27,000หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เอาจริงๆแบบไม่ให้มันเจ็บตัวก็พอแล้ว27,000นี่ได้อะไรบ้างครับอันนี้อยากรู้จริงๆส่วนใหญ่ก็คือเขาจะดูแลเราก็คือเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวเราเลยค่ะเขาจะดูตารางคุมอาหารให้เราอะไรพวกเนี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะแบบดูเรื่องแบบการกินข้าวออกกำลังกายเขาจะจัดโปรแกรมอะไรพวกเราอันนี้ให้พวกเราหมดเลยแล้วก็เขาจะมายืนจ้องหน้าเราตอนเราคาร์ดิโอแล้วเขาก็จะช่วยเซฟเราบอกว่าน้องม่วงครับอีกทีนึงนะครับผมอีกทีนึงต้องไหวนะครับประมาณนั้นเขาโทรจิกด้วยไหมไม่จิกค่ะก็คุยกันเหมือนลูกเทรนกับอะไรอย่างนี้มากกว่าก็นัดกันปกติว้าวไม่จิกไม่อะไรขนาดนั้นแต่ก็ต้องมีวินัยประมาณนึงอะไรอย่างนี้นี่คือเป็นเดือนแรกหรือเปล่าหรือว่าแบบใช้มาหลายเดือนแล้วเดือนที่2มั้งคะเดือนที่2แต่รู้สึกว่าคุ้มใช่ไหมครับกับเงินที่จ่ายไปโอ้ยยังไงก็คุ้มเพราะ
ราะว่ารู้เลยว่าถ้าไม่จ่ายตังค์27,000ไม่เห็นหน้ากูในยิมหรอก ไม่ไปแน่นอน อ๋อเมื่อกี้บอกว่าเล่นเกมด้วยเนาะ ใช่ เล่นเกมอะไรครับ League of Legends ค่ะ เกมหนังหมา เกมหนังหมาที่พวกเรารักหาทุกวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกูใหม่ อ๋อเขาเป็นคนเรามี2ประเภทเนาะ LOL หรือไม่ก็ .A ใช่ ใช่ไหมแต่เราไม่ใช่คนประเภท .A เกมหนังหมาลบทิ้งเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกูใหม่ ไม่เล่น ROV อะไรกันเหรอครับ ไม่ค่อยได้เล่นเกมมือถือเลยค่ะ ไม่คอนโทรลเกมมือถือไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อ๋อพวกมือถือนี่แบบมันไม่ใช่เกมมือตัวจริงใช่ไหม ใช่ไม่ เอ ใช่ อ แล้วสิ่งที่อยากทำในชีวิตที่เรายังไม่ทำอะครับมีอะไรบ้าง อยากเปิดร้านเหล้าค่ะ อืม อยากเปิดร้านเหล้าอยากเปิดร้านเหล้าที่อยากเปิดร้านเหล้าที่เปิดเพลงเมะได้อะไรเงี้ยแต่มันก็มีเรื่องปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอะไรอยากที่จริงเจตนาคืออยากให้แบบว่าคนที่มีความชอบประเภทเดียวกัน อายุประมาณไล่เลี่ยกัน แล้วก็แบบมาสังสรรค์กันได้อะไรกันได้ เหมือนผู้ใช้สแตนเจอกับผู้ใช้สแตนแล้วประมาณนั้นอ่ะมันก็จะเป็นสังคมที่สนุกประมาณหนึ่งอะไรประมาณนั้น ที่คิดไว้ในหัวนะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ โอ้ ก่อนที่คิดจะทำอะไรพวกนี้มีตังค์ก่อนนะคะมีตังค์ก่อนจ้า มันดูต้องใช้ตังค์เยอะมาก เอา เลยนะ เปลี่ยนใจแล้วเดี๋ยวเอา12 ล้านเมื่อกี้ไปเปิดร้านเหล้าดีกว่า 12 ล้าน เปิดได้ไหมอ่ะ12 ล้าน คิดว่าได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นร้านเล็ก อ๋อ ๆ เพราะว่าปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้มันน่าจะเยอะกว่าที่ถ้าจะต้องจัดการจริง เราก็แอบเปิด ๆ บ้าเหรอ บ้าไม่เอาไม่ผิดกฎหมาย เราก็ร้องเองเลย cover ไม่ต้อง cover มันลิขสิทธิ์ปะ ก็น่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะเรื่องนี้ไม่เคยศึกษาเรื่องลิขสิทธิ์ละเอียดขนาดนั้น แต่คิดว่าก็น่าจะได้ฟีลคงแบบมันก็มีพวกเรื่องผลงานแฟนเมดอะไรอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมล่ะคะอาจจะมีเรื่องนั้นน่าจะได้ เป็นคนจริงจังเนาะสับปะรดควรอยู่บนพิซซ่าไหม ชอบอ่ะส่วนตัวชอบอ่ะไม่รู้ว่าควรไหมแต่ว่าส่วนตัวชอบนะก็แบบก็ดูตัดหวานก็ดูกินกันได้เข้ากันได้ว่าก็โอเคก็โอเคกินได้ ไม่ได้รู้สึกหยาแหยงอะไร แต่ก็มีเพื่อนที่หยาแหยงนะมีเพื่อนที่หยาแหยง มีคนใหญ่แยงด้วย ใช่มีเพื่อนที่แบบว่ามึงบาปหนามากเลยมึงแดกสับปะรดบนพิซซ่าบาปหนาอะไรอ่ะแดกเฉยๆไม่ได้หรอ ก็คือเราชอบกินนี่คือแบบหน้าฮาวายเอียนหรือเปล่า ใช่คลาสสิกฮาวายเอียนเลยชอบฮา คลาว าย ส เอีย สิ น กคลาสสิกนะฮะ เหมือนแบบชีวิตนี้กูสั่งพิซซ่าหน้าอะไรไม่เป็นแล้วสั่งเป็นแต่ฮาวายเอียนอะไร เราเรื่องประสบการณ์แบบอกหักให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ แชร์ได้ไหมหรือข้ามก็ได้ ก็ไม่มีอะไรนะเคยแค่ร้องไห้เมามากๆแล้วก็แบบฉันจะแบบชีวิตฉันจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอไปนั่งอยู่สะพานพุทธกอดขวดลีโอนอนกอดขวดลีโอ แล้วก็ตอนนั้นก็ยังแล้วก็โทรหาเพื่อนแล้วเพื่อนก็ถามอยู่ไหนกูอยู่สะพานพุทธไอ้เหี้ยพอกูจะตายจริงๆไม่กล้าตายไว้สักมึงมารับกูหน่อยดิแค่นั้นเอง แล้วเพื่อนก็ลำบากมารับสรุปกลับบ้าน7 โมงเช้าต้องไปนั่งคอนโดเพื่อนนั่งกินเบียร์ต่อ ตื่นเช้ามาแล้วก็แบบจนตอนนั้นคิดว่าแบบเชี่ยถ้าฉันแบบไม่มีผู้ชายคนนี้ฉันอยู่ไม่ได้แน่เลย ตอนเนี้ยไอ้เชี่ยกลับไปมองอะทำอะไรลงไปอะ ก็ไม่เห็นมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นคนเราใช้ชีวิตอยู่คนเดียวจริงๆมันก็แฮปปี้ดีรักใครก็ได้ค่ะ แต่ว่ารักตัวเองอะดีที่สุดจริงๆ อยู่คนเดียวไม่ได้แย่หรอก ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมถึงได้ไปนั่งอยู่บนสะพานพุทธ เอาอะไรมากคนอกหักอ่ะคนอกหักมันก็แบบอกหักเมาครบสูตรเพอเจอร์แค่นั้น เขาบอกเลิกเราใช่ไหม ไม่เชิงค่ะไม่เชิงมันซับซ้อนเป็นปัญหาที่แบบซับซ้อน ซับ คุณ ซ้อน มัว อ๋อ complicated complicated แต่ว่าตอนนั้นเราก็ผ่านมาได้นะคือตอนนั้นเราคิดที่แบบว่าจะตายจริงๆวันนี้ ไม่ถามมันแค่เป็นอารมณ์ชั่ววูบมากกว่าคนเราเอาจริงความการอยากตายจริงๆมันยากมากยิ่งมนุษย์เราจริงๆแล้วมนุษย์เรามันมีกลไกพวกแบบกลไกการปกป้องตัวเองเรื่องอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นการที่จะเตรียมใจตายจริงๆหรืออะไรจริงๆรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากถึงมากที่สุดเลยด้วยเพราะฉะนั้นตอนนั้นคงไม่ได้อยากตายหรอกคงรู้สึกเศร้าแล้วก็เสียใจกับชีวิตตัวเองอะไรทำนองนั้นมากกว่าคงอยากตัดพ้อกับชีวิตตัวเองเฉยๆอะไรอย่าง อ๋อ นี้ อาจจะแบบอยากตายแบบแค่ 20%จะเศร้า 80% ประมาณนั้น ประมาณนั้นเนาะแล้วคุณมะม่วงนี่เคยไปเที่ยวต่างประเทศไหมครับ ไปญี่ปุ่นค่ะ ไปญี่ปุ่นประทับใจไหมมีอะไรที่แบบประทับใจในประเทศญี่ปุ่น ทุกอย่างที่ไม่ใช่นะที่แม่งไม่เหมือนในประเทศไทยอ่ะ ประทับใจทุกอย่างอะชอบบ้านเมืองเขาสะอาดจริงๆบ้านเมืองเขาสะอาดมากพอลงไปถึงตอนนั้นไปสนามบินนาริตะนะคะก็เหมือนกับว่า พอเราลงไปเห็นอะแบบพวกต้นไม้พวกอะไรแบบทางรถของเขาอะมันเป็นระเบียบทุกอย่างเลยแบบโอ้สบายจังเลยเนาะกลับมาดูบ้านกูสายไฟเนาะ ไอ้เหี้ยท่อที่มันไม่ตรงเนาะโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความต่างเราก็อยู่ในเมืองแบบเมืองชิวเนาะส่วนเขาก็แบบ
เป็นเมืองระเบียบดีสะอาดดีอะไรเงี้ยแต่ความสะอาดสุดยอดมากค่ะญี่ปุ่น อ๋อคิดยังไงกับการแต่งงานครับ ที่ในงานแต่งงานรู้สึกว่ามันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรกิจกรรมไหมคงไม่ใช่กิจกรรมคงเป็นวัฒนธรรมมั้งคงเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่มีความสุขนะมันคือการที่คนสองคนรักกันแล้วก็อยู่ด้วยกันเขาอาจจะแบบมีสไตล์การแต่งงานแบบไหนก็ได้นะจริงๆบางคนอาจจะแบบอยากแต่งงานเล็กๆเป็นพิธีเล็กบางคนก็อยากแบบโลกต้องรู้ว่าฉันแต่งงานหรืออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็เป็นแค่วัฒนธรรมของการแสดงความรักอย่างหนึ่งเหรอคะ ส่วนตัวคุณมะม่วงอยากแต่งไหมครับ ไม่ค่ะอยากอยู่เป็นโสดค่ะ อยากอยู่เป็นโสดเลย อยากอยู่เป็นโสดอยากกินกลุ่มไปเรื่อยๆค่ะไม่อยากมีแฟน คืออยากเป็นโสดเนาะหมายถึงเป็นโสดนี่คือแบบอยู่คนเดียว ใช่อยากอยู่คนเดียวคืออยากก็ไม่ได้คาดหวังกับความรักอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเจอแล้วเราโอเคกับมันก็โอเคก็ได้ก็ไปต่อได้ แต่ก็ถ้าแบบก็เหนื่อยหน่อยนะจีบกูก็เหนื่อยหน่อยอะไรอย่าง อ๋อ นี้ ก็เหนื่อยเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่คนเดียวอยู่ ใช่ แล้วอยากมีลูกไหมครับถ้างั้น ไม่เลยค่ะกะว่าถ้าอายุสัก30แล้วก็คงไปทำหมันแล้วแหละก็คงไม่อยากมีลูกเพราะว่าไม่อยากให้ลูกเกิดมาในประเทศอะไรแบบนี้เหมือนกันค่ะ โอเคครับผมหมดคำถามแล้วครับขอบคุณมากครับ Thank you so much Welcome home 76 and Andrew in the master tier and thank you Brandon Gar Nielsen Scott Dinsmore Christian and Griffith TV in the night tier